รณีประตูเหยียบได้หรือข้ามดีกว่าสวัสดีค่ะทักเซนบายออเดอรี่นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรณีประตูเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราจะไปวัดหรือว่าไปสถานที่แบบโบราณนิดนึงนะคะที่แบบเขาจะมีธรณีประตูอยู่เนี่ยคนเขาก็จะบอกว่าให้ข้ามไปเลยนะอย่าไปเหยียบเพราะว่าธรณีประตูมันจะกั้นอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าให้ข้ามไปเลยอย่าไปเหยียบข้างบนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าเราเหยียบธรณีประตูเนี่ยเราจะเหยียบผีบ้านผีเรือนเราจะไปแบบลบหลู่เขาเราจะไม่ดีอ่ะให้ข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยเป็นยังไงเหยียบธรณีประตูแล้วจะทำให้ป่วยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาต้องถามว่าธรณีประตูประเทศไหนเอาประเทศไทยก่อนก็ได้ประเทศไทยก่อนเริ่มแรกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าประเทศไทยไปเอาของคนอื่นเข้ามาธรณีประตูเนี่ยสำหรับประเทศไทยอ่ะคงเอาไว้กั้นน้ำเวลาน้ำท่วมหรือน้ำอะไรอย่างนี้แต่กัดดูหนังจีนบ่อยๆใช่ปะกัดมองของคนจีนคนอียิปต์เขามีธรณีประตูไว้เพราะอะไรรู้ป่ะการเห็นประตูปะเวลาเราเปิดประตูเข้ามาเราจะเห็นเลยว่าแก็บประตูมันจะมีเว้นอยู่เท่านี้คนสมัยก่อนนะเขาพ่นยาพิษเข้าใจยังดอกตัวร้ายชุดดำโนเขาพ่นยาพิษเข้าไปในนั้นทำให้คนข้างในสลบเขาก็เลยกั้นธรณีประตูเพื่อให้พ่นไม่ได้พ่นแล้วก็เจอจึกนี่มึงจะพ่นยังไงนะมันมีรูใช่ไหมแต่มึงมีธรณีมากั้นไว้มันก็ไม่ได้ออกไงแค่นี้เหรอสมัยก่อนใช่แค่นี้สมัยก่อนคือแค่นี้จบคลิปโนไม่จบคลิปต้องบอกว่าแต่คนโบราณนะด้วยความที่เขามีชีวิตอยู่กับอาคมธรณีประตูเนี่ยที่เขาห้ามเหยียบมันมีเหตุผลเพราะว่าเวลาทำธรณีประตูเนี่ยเขาจะใส่ของที่มีอาคมไปอยู่ข้างในนั้นตอนที่สร้างขึ้นแล้วที่เขาทำธรณีประตูตอนหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าโดยเฉพาะในแถบเอเชียของเราเขาทำธรณีประตูโดยใส่อาคมกั้นแมลงไว้อยู่ในนั้นไม่ให้แมลงเข้าบ้านจริงอันนี้ของจริงเลยอาคมมันแอดวานซ์ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นพลานอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเข้าป่าเขาก็จะหาอะไรโรยรอบให้มันเป็นอาณาเขตว่าไม่ให้แมลงเข้าคนจีนเนี่ยนอกจากสมุนไพรเขาจะใส่ของไปใต้ธรณีไอ้ไม้ที่เขาทำเป็นธรณีข้างในมันมีของวางมันก็จะเป็นพวกสมุนไพรหรืออาคมแล้วเขาก็จะลงอาคมอีกทีเพื่อกันไม่ให้มีแมลงแค่นั้นเองจริงๆธรณีประตูเพื่อเหตุนั้นทีนี้เขาถามว่าห้ามเหยียบเพราะอะไรด้วยความที่ข้างในมันกลวงถ้ามึงเหยียบแล้วมึงเป็นคนตัวหนักคนจีนสมัยก่อนตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยธรณีจะแตกก็ต้องทำใหม่ก็จะวุ่นวายเขาก็เลยให้เดินข้ามเอาแค่นั้นเองประเด็นมันคือแค่นี้เลยแต่ว่าคนไทยเอามาแบบอุ้ยนู่นนั่นนี่แล้วตอนหลังๆมันมาเปลี่ยนพอมันเริ่มมีซีเมนต์มันก็เริ่มเอาซีเมนต์มาทำธรณีประตูดังนั้นเนี่ยเหยียบไปเถอะมึงเหยียบยังไงก็ไม่เป็นไรไม่แต่เขากลัวว่าแบบเจ้าที่แรงผีบ้านผีเรือนแรงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวป่วยไงถามจริงๆผีบ้านผีเรือนแม่งจะไปอยู่ตรงธรณีเหรอคิดอะไรกันวะแล้วเดินข้ามในกระโปรงเนี่ยมันก็เห็นหมดปะวะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าบางคนบอกว่ามีเทวดารักษาประตูเทวดารักษาประตูอยู่ด้านข้างค่ะคุณแต่อยู่ตรงประตูโดยสังเกตไหมเวลาเทวดาประตูเขาจะแปะตรงกลางประตูของทั้งสองฝั่งซึ่งนั่นคือความคิดของคนโบราณก็คือเอาธรณีประตูแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องเล่านะก็คือมันมีคนหนึ่งเขาวาดขึ้นมาแล้วปรากฏว่าบ้านเขาดีหลังจากนั้นทุกบ้านก็เลยทำบ้างนี่คือของคนจีนนะแต่ว่าต้องบอกว่าเทพเฝ้าประตูก็คือนักรบแหละก็คือนักรบที่คนให้ความเคารพแล้วก็เอามาเพื่อมาปกป้องแต่ทีนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก็อย่างที่มาพูดกับหลายๆเทปไปแล้วว่าจริงๆแล้วเจ้าที่คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยยุคปัจจุบันชอบมีความรู้สึกว่าเจ้าที่ป้องกันกูไม่ให้ผีที่อื่นเข้าบ้านเจ้าที่แบบว่าเป็น security ไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านอะไรเงี้ยแต่มันย้อนแย้งมากเลยเพราะจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายหลายคนพูดว่าเนี่ยฉันโดนของกูถามว่าถ้าเจ้าที่ทำงานมึงโดนของได้ยังไงออกไปโดนนอกบ้านนี่เหรอก็ต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงแล้วเจ้าที่ไม่ช่วยคุณค่ะเจ้าที่บางเจ้าที่เขาไม่ช่วยคุณแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือคนไทยชอบเชื่อโดยไม่มีเหตุและผลอย่างศาลเจ้าที่หรือศาลพระภูมิที่เรามีจริงๆเราก็ไปก๊อปปี้จากยุโรปมาแล้วเราก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปแล้วเราก็มาทำตามซึ่ง
บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ผลถ้าคุณไม่เชื่อพี่อ๋อไปดูที่ศาลพระภูมิบ้านตัวเองมันจะเอียงคำว่าเอียงอ่ะคือผีเขาไม่อยู่เขาก็ทำให้ดูจริงๆผีก็ประท้วงอยู่นะ กูไม่อยู่ เพราะประท้วงเขาก็ประท้วงให้เห็นเลยว่ากูเอียงพี่อ๋อเคยท้ากับคนบางคนอ่ะเขาบอกว่าเขาตอกเสาเข็มศาลพระภูมิเขาไม่มีวันเอียงกูบอกเอาสิทำเลย ไม่เกินเดือนอะเอียงอย่างเงี้ยแล้วพี่อ๋อก็แบบนี่ไงคือถ้ามึงคิดว่ามึงแน่เอาเลยมึงจะชนะผีเอาเลยซึ่งหลักความเป็นจริงก็คือเจ้าที่อ่ะเขาไม่ได้ติดหนี้มึงมาแย่งที่อยู่เขาด้วยซ้ำมึงว่าถ้ามึงทำกับเขาไม่ดีเขาจะดูแลปะก็ไม่ดัง เขา นั้น อยู่ เนี่ ทุ ย กที่ของบ้าน ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าที่จะทำงานหรือช่วยคุณกรณีเดียวเท่านั้นคือคุณไปผูกมิตรให้ความเคารพซึ่งกันและกันใช่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยกูจะมาอยู่บ้านนี้มึงไปอยู่บ้านหลังเล็กๆนะไม่ใช่การสร้างฐานพระภูมิคือการบอกว่ากูจะมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วมึงไปสู่ที่อื่นซะซึ่งบอกได้เลยว่าไม่มีผีคนไหนชอบหรอกจริงๆถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะสามารถไปดูได้น่าจะเป็นแบบ Talk Sense EP แรกๆแบบ 2-3 ปีแล้วเรามีคลิปไหว้เจ้าที่อยู่เราจะสอนคุณเลยว่าคลิปนั้นน่ะบ้านเลขที่คุณตกอะไรคุณเจ้าที่คุณคือเลขอะไรคุณใช้ธูปกี่ดอกคุณใช้อาหารอะไรไหว้อันนั้นก็ทำได้นะคะอันนั้นทำได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบอกเลยว่าหลายคนชอบมีความรู้สึกผิดๆก็คือเจ้าที่เป็นอิสลามไหว้หมูไม่ได้อยากจะบอกว่าผีไม่มีศาสนานะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบ้านแต่ละหลังเจ้าที่นิสัยไม่เหมือนกันใช่แล้วเอาความเป็นจริงถ้าเราเรียนเราจะรู้ว่าเจ้าที่ทุกปีเขากับเราก็ปฏิบัติตัวไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างกัสอย่างเงี้ยต่อให้กัสบอกว่ากัสเกิดวันพุธแต่ทุกปีแต่ดาวมันเปลี่ยนทุกเดือนทุกปีดังนั้นนิสัยกัสก็จะเปลี่ยนทุกวันผีก็เหมือนกันค่ะคนโบราณเขาถึงได้คำนวณว่าอ๋อถ้าเรารักเขาใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าวันนี้เขานิสัยยังไงเขาชอบกินอะไรแล้วเราเตรียมอย่างนั้นน่ะเขาก็จะช่วยเราถูกใจมีคนซื้อของมากๆอุ้ยของชอบด้วยดูแลมันหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะธรณีประตูข้ามได้ก็ข้ามเหยียบได้ก็เหยียบแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าถ้าคุณเหยียบแล้วคุณจะทำให้คุณป่วยอะไรเงี้ยกันว่าอย่างในที่ป่วยคืออะไรรู้ปะธรณีแม่งสั้นเหยียบไปแล้วล้มใช่มืดสะดุดใช่